ตัวละตัวnhớ rồi nhớ rồiไอ้เนี่ยนู่นนี่ตัวจีนเหรอพอดีเป็นตัวใช้ลาจอรู้ว่าตรงใช้ลาเอาเว้ยย้อนตรงแบงค์เข้าแล้วนะโอ้เจ้าช่วงนั้นเนี่ยแต่เขาบอกช่วงเขาเชื่อเอาเว้ยย้อนเดี๋ยวน้องเท่ยังเยอะโอ้有莫州路เชื่อเดียวมัวโจรู้เชื่อเหรอนู่นวันที่หนึ่งเก่าเจ้าหนึ่งเก่าอีรู้ที่จั่วจงออสเซียนหนึ่งเก่าจีเนาะโอ้เจ้าใช้ลูกที่ตอนเต้นน้องนะเยอะโอ้ไอ้เนี่ย有莫州เขาเดียวไปมัวโจว่ารู้ว่าตรงแบงค์เข้าเจ้าย้อนโจเอารู้หมายวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ว่าย้อนโจเขาตรงแบงค์เข้าเนาะอ๋อย้อนเดี๋ยวมหาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยเนาะไอ้เจ้าเล่นเท่าเนี่ยเล่นถือที่โต๊ะกงโต๊ะรู้ตรงเท่าเชื่อเนาะโอ้ก็เราตัวเตาทุเรศตัวเราตัวเตาตันเท่าด้วยสิลิใจมงไทยมงปลอมงยันล่าตัวเตาตันเท่าด้วยสิลิโอ้เจ้าจุยbây giờ cứ tìm mongว่าnhau thông cán đồ này thì tôi tao hú xíตัวเตาเต่าด้วยสิลิโอ้ด้วยสิเยอะเขาจึงเจ๊งมาอยู่จุดจมไปตัวที่ลิตัวหมอนอโอ้ยังเล่นได้ยังน้องหมอนเด้อเดียน้องหมอนเด้อเดียจิมัวว่าการว่าอยู่เขาเนี่ยลิตัวเด้อน้องเด้อยังจีจมไปบุตรหมอนเนาะจีโตอ๋อโอ้ยังเล่นได้เจ้bây giờ cứ tìm ông ba xíอยู่โต๊ะกงอยู่จุดจอมไปตัวไปสิลิตัวหมอนเนาะเดียแล้วสิป้าซี่หมอนต่อไปเฉยเด้อเขาจึงเจ๊งได้อยู่จุดโซไปเทียเจ้าเนี่ยไปจะเขาลิงว่าไปอยู่มัวว่าลิงจอดเขาเนาะไอ้ในเนี่ยจะโซไปตัวจอดเขาเนาะเตาอย่างอย่าลืมเดี๋ยวจะต้องเสียต่อไตตัวนี้ตัวเด้อแต่จีตัวนี้ตัวกงไปเนอะตัวกงไปเฉยเด้อตรงเอาเองนะเด้อโมโมไปโมตัว